เอาละครับมาแกะกล่องไอตัว D-Link นะครับเป็น Wi-Fi นะครับWireless นะครับ Wireless N นะครับ USB adapter นะครับเป็นตัวรับสัญญาณนะครับตอนนี้มันเป็นรุ่น N 300นะครับบางรุ่นก็เป็น N 150นะครับก็ราคาก็จะถูกลงมาหน่อยครับเดี๋ยวแกะกล่องกันนะครับแล้วลองติดตั้งดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงมาดูในกล่องกันนะครับอันนี้สั่งซื้อเมื่อวานจาก Lazada นะครับได้วันนี้นะครับถือว่าเร็วมากเลยครับประมาณยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยครับถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นดาบ Made in China นะครับIt is store the software from CD adapter อยู่ไหนอยู่นี่นะครับนี่คือซอฟต์แวร์ครับไดรเวอร์นะครับติดตั้งไดรเวอร์เพื่อที่จะ connect Wi-Fi นะครับมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งไดรเวอร์กันดูคร่าวๆอันนี้กล่องก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนตัวนี้น่าจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับดูลูกเล่นดีไซน์ตรงนี้นะครับแปลกๆนะไม่รู้ว่าของแท้หรือของเทียบเท่าหรือว่าไงMade in China นะครับก็น่าจะของแท้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นฐานผลิตของ D-Link ที่นั่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รีวิวตามหน้ากล่องนะครับพูดไปเรื่อยนะครับในกล่องนะครับอันนี้ครับน่าจะเป็นศูนย์รับประกันนะครับแต่ไม่รู้ที่ไหนนะครับไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันดูเป็นผู้ชายแบบเหมือนหาเรื่องทะเลาะเลยนั่นแหละตอนนี้ระบบกำลังติดตั้งเลยครับทำความรู้จักกับอุปกรณ์อยู่รอสักครู่หนึ่งครับขั้นตอนนี้หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่า Wi-Fi 1 Wi-Fi 2แล้วตรงนี้ก็เป็น Wi-Fi 2นะครับก็จับสัญญาณได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่device manager นะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับนี่ครับไดรเวอร์ได้มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ
D-Link นะครับ DWA 132 Wireless N นะครับ USB Adapter นะครับตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ใส่แผ่น USB นะครับแล้วก็ระบบก็ทำการ Search Connect Install เองนะครับจนเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ใช้งานได้ปกตินะครับเราก็จะมาดูตรงนี้ครับสำหรับโน้ตบุ๊กจริงๆเราไม่ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับเราใช้กับ PC นะครับตรงนี้ก็การทำงานก็คล้ายๆกันนะครับตรงนี้ก็เข้ามาใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านก็สามารถใช้ได้เลยครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็รีวิวการติดตั้งอุปกรณ์ไวเลสครับอุปกรณ์ไวเลสของ D-Link นะครับตัวนี้นะครับรุ่น N 300นะครับตัวนี้ราคาประมาณรุ่นนะครับ N 300แล้วก็หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะครับ DWA 132นะครับรู้สึกว่า300นี้เป็นระยะนะครับรับส่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ300กับ150นะครับ150ราคาก็จะตกลงมาหน่อยหนึ่งแต่ตั้ง300ประมาณ200กว่าบาท200กว่านะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับถือว่าจับสัญญาณได้ดีนะครับสัญญาณที่ส่งมานะครับก็เป็น 5G นะครับใช้ตัวส่งแบบ 5G มาก็รับสัญญาณได้ดีเลยตัวนี้เป็นตัวหลักของโน้ตบุ๊กนะครับในตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์D-Link ที่เราเสียบเข้าไปนะครับเมื่อกี้ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว Wireless N USB Adapter D-Link เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ